สวัสดีครับกลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นขวดน้ำ1.5 ลิตรนะครับเป็นขวดคริสตัลนะครับผมนำกลับมาใช้อีกครับดีกว่าทิ้งไปโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากขวดพลาสติกครับผมน้ำดื่ม